ฉันคือฉลามร้ายสวัสดีค่ะวันนี้บ้านป้าติ๋วชวนทำฉลามร้ายจากถาดไข่กระดาษค่ะเด็กๆอยากได้ฉลามร้ายไปประกอบการเล่าข่าวเรื่องฉลามซอมบี้เริ่มทำกันเลยนะคะอ้าวเด็กๆขอถาดไข่หน่อยค่ะอุ้ยเยอะมากขอบคุณค่ะวันนี้มีพี่เอิร์ธมาช่วยด้วยใจหน่อยค่ะมีดด้วยอ๋อขอบคุณค่ะดีมากนะคะวิธีส่งมีดส่งกรรไกรทำอย่างนี้นะไม่ทิ่มออกไปอย่างนี้ตรงๆอันนี้ด้วยดีมากค่ะเราจะทำอันนี้เมื่อกี้น้องสองคนนี้เขาเข็นมาให้เยอะมากเลยอะบอกว่าเอาเข็นมาหมดทั้งบ้านเลยรู้ละพี่เอิร์ธขอเขียงไม้ตรงนี้หน่อยนะขอบคุณครับโยนทีนี้เด็กๆอยู่นิ่งๆอย่ามาดุกดิกนะดุกดิกแล้วโดนมีดเลยนะคะเนี่ยมีดคมมากฟังเสียงหั่นนะตัดถาดไข่ตามเส้นสีน้ำเงินนะคะสักประมาณ20ชิ้นค่ะเผื่อเสียค่ะเดี๋ยวสมมุติไปแล้วเป็นอันนี้แหละอาหารมันตรงนี้ตรงนี้เสร็จแล้วทีนี้ตึ๊ดเอากรรไกรตัดยังไงตัดให้มันให้อันนี้มันหลุดออกมาตัดยังไงอย่างนี้นะพี่เอิร์ธน้องสองคนเนี้ยเขาไปค้นข้อมูลบอกเล่าข่าวอึ้งมาเรื่องฉลามซอมบี้คือมันมีฉลามโหดตัวหนึ่งน่ะไปกัดเพื่อนฉลามด้วยกันแล้วเพื่อนฉลามเนี่ยพุงหายหมดเลยแต่ว่าเพื่อนฉลามยังว่ายน้ำต่อไปล่าเหยื่อต่อไปเราก็เลยไม่เอาวิดีโอแล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์ถ่ายวิดีโอฉากนั้นมาแต่ว่าเราเอาวิดีโอมาลงในคลิปไม่ได้ไงเราก็เลยจะทำจำลองฉากนั้นนะของเราเลือกถาดไข่นะครับเพราะว่าเยอะเยอะเก็บไว้เยอะดีต่อธรรมชาติอนุรักษ์ธรรมชาติเขาเรียกว่า upcycle ค่ะคือเอาของที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วมาทำให้เป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนี่ยเราก็จะได้แบบนี้โมเดลฉลามแล้วเราก็จะตัดฐานให้เรียบเสมอกันนะคะฐานกว้างปลายยอดตัดเป็นภูเขาเล็กๆแล้วนำมาต่อกันเป็นลำตัวค่ะใช้กรรไกรเลยค่ะเสียงเพลงประกอบคือเสียงของคนที่เพิ่งสอบเสร็จนะคะอารมณ์ดีใช้กรรไกรตัดให้เสมอกันทั้ง4ด้านเลยนะคะจะได้นำมาต่อกันเป็นลำตัวแต่ขนาดไม่เท่ากันนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่าใช้ขนาดไหนบ้างกี่ชิ้นนะเศษถาดไข่ที่ตัดไปก็อย่าเพิ่งทิ้งนะคะเดี๋ยวมีจำเป็นต้องใช้หลายๆจุดเลยค่ะนี่นะคะที่เราต้องการคือเรียงลำดับขนาดจาก A ไป E นะคะจากเล็กไปหาใหญ่ค่ะจำนวนก็ดูตามภาพเลยนะคะต้องทำส่วนหัวก่อนเลยค่ะส่วนหัวใช้ A คือเล็กสุดเนี่ย3ชิ้นนะคะนี่2ชิ้นบน2ชิ้นนี้จะตัดแบ่งครึ่งเป็นบนกับล่างแล้วก็เรียงกันค่ะเป็นปากบนกับปากล่างค่ะแต่วิธีตัดเดี๋ยวเรามาดูกันนะตัดตามแนวทะแยงนะคะเราจะเอาด้านแหลมขึ้นนะเนาะใช้มีดตัดค่ะคือของป้าติ๋วเนี่ยเคยลองใช้คัตเตอร์แล้วปรากฏว่าคัตเตอร์ที่บ้านนี่เขาจะใบมีดคัตเตอร์เขาจะเลื่อนไปเลื่อนมาเป็นอันตรายนะคะป้าก็เลยให้พี่เอิร์ธไปขอยืมมีดของคุณตามานะคะมีดของคุณตาคมมากเลยเพราะคุณตารับอยู่เสมอเลยค่ะเสร็จแล้วต้องใช้กรรไกรเล็มขอบที่หลุดลุ่ยนี้ให้เรียบเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราลองเอามาวางทาบกันดูซิได้หรือเปล่าคะนี่ค่ะ2ชิ้นนะคะเรียงต่อกันค่ะจะได้ปากยาวออกมาสักนิดนึงนะคะนี่อันนี้ปากบนปากล่างกับปากบนประกบกันค่ะแบบนี้นะแต่ยังไม่เรียบเนาะเดี๋ยวเราจะเล็มอีกทีหนึ่งค่ะมีตรงนี้ที่อยากจะให้ดูนะคะชิ้นข้างหลังนะคะตรงนี้ค่ะต้องตัดตรงปลายยอดออกด้วยนะคะเขาจะได้ต่อกันเหมือนเพดานปากจริงๆนะคะเพราะเดี๋ยวเราจะเอาฟันมาติดน่ะมันจะได้ติดสะดวก
ตอนนี้2ชิ้นนี้เราใช้กาวลาเท็กซ์ติดก่อนนะคะกาวลาเท็กซ์ของป้าชอบแบ่งไว้ในถ้วยเล็กๆค่ะเวลาใช้สะดวกดีค่ะกระดาษแบบนี้เราใช้กาวติดก็พอนะคะใช้กาวลาเท็กซ์ธรรมดาก็พอค่ะค่ะทีนี้ปากบนปากล่างติดเรียบร้อยแล้วจะนำมายึดติดกันด้วยลิ้นค่ะก็คือชิ้น A นะคะขนาด A เป็นลิ้นค่ะเราทากาวติดเลยนะคะให้นิดดูเหมือนฉลามหิวโหยตรงนี้ยังตัดให้เสมอกันนะคะให้เหมือนปากจริงๆนะค่อยๆใช้กรรไกรเล็มปรับแต่งไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะติดฟันฉลามทุกด้านเลยนะคะนี่ทีนี้ทากาวค่ะติดฟันฉลามค่ะฟันฉลามก็คือเศษถาดไข่ที่เราเก็บไว้เมื่อกี้นะคะตัดเป็นแถบเล็กๆแล้วก็ตัดเป็นฟันปลาหลายๆชิ้นเลยค่ะแล้วก็ค่อยๆทยอยนำมาติดนะคะขออภัยในมุมกล้องด้วยนะคะคลิปหน้าจะปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะละค่ะมุมนี้ดีขึ้นนะคะคงพอจะมองเห็นภาพนะคะคือทากาวก่อนแล้วก็เอาแถบฟันเนี้ยมาติดแต่ป้าอยากจะให้ดูนิดนึงนะคะตรงกระดาษของถาดไข่เนี่ยเขาจะมี2ด้านนะด้านนี้เรียบด้านนี้ขรุขระนะคะของป้าเนี่ยใช้ด้านเรียบนี่โชว์ออกด้านนอกนะคะก็จะมีผลในตอนทาสีด้วยคือทาแล้วก็จะดูซึมซับสีได้ดีกว่าค่ะทีนี้ปากบนกับปากล่างเสร็จแล้วทากาวยึดติดกับลิ้นเลยค่ะทาที่ปากก่อนแล้วเอาไปแปะที่ลิ้นเนาะอย่างนี้แหละค่ะปรับนิดหน่อยนะให้เขาดูปากเป็นฉลามหิวโหยเนี่ยเลือดฉันต้องการเลือดทีนี้ส่วนปากเสร็จแล้วนำไปติดเข้ากับส่วนหัวเลยค่ะเรานำขนาด E นะคะทากาวติดเลยค่ะตรงนี้ยึดไว้นะคะเวลาเคลื่อนไหวเขาจะได้ไม่หลุดแต่ตัวถัดไปเนี่ย E ชิ้นถัดไปเราก็แค่นำมาประกบลองดูนะคะเดี๋ยวเราจะติดกันอีกทีค่ะต่อไปตัดชิ้นหางเลยนะคะตามแบบนี้นะคะเราอาศัยส่วนโค้งส่วนเว้าของถาดไข่นี่แหละค่ะทำให้เป็นหางเลยเวลาหั่นออกมาก็คือใช้มีดก่อนเนาะแล้วค่อยใช้กรรไกรเล็มค่ะใช้ทั้งกรรไกรเล็กกรรไกรใหญ่เลยนะคะตามแต่จะสะดวกค่ะเพราะว่าเขามีมุมเยอะไงคะเสร็จแล้วก็เล็มให้รูปร่างเหมือนหางตามที่เราต้องการเลยค่ะแล้วเราจะนำมาเรียงกันอย่างนี้นะคะเรียงตามลำดับเป็นตัวนี่ค่ะต่อไปตัดครีบบนค่ะครีบบนคือด้านบนตรงนี้นะคะเราจะบีบเข้าแบบนี้แล้วก็แนวที่ตัดนะคะเส้นสีดำนี่เพื่อที่จะมีแนวสำหรับทากาวนะคะตัดชึบเลยแล้วเวลาจะประกบพับเข้าค่ะพับเข้าอย่างนี้แล้วทากาวส่วนที่พับเข้านะคะนี่เอามาติดกับชิ้น E ชิ้นสุดท้ายของลำตัวส่วนหน้านะคะไปตัดครีบล่างนะคะทำเหมือนปีกนกเลยใช้ถาดไข่ที่เราใช้มีดหั่นออกมานี่แหละค่ะตัดตามแนวเส้นสีน้ำเงินนี่เลยค่ะเราจะอาศัยรูปทรงของถาดไข่นะคะมาปรับแต่งให้ดูคล้ายๆครีบล่างค่ะจะประกบด้านล่างของชิ้นลำตัวขนาด E ค่ะมาประกอบกันเลยนะคะเอาเริ่มที่ครีบบนก่อนนะคะทากาวติดกันเลยค่ะด้านบนต้องติดกันเนาะแต่ด้านล่างนี่คือติดกับชิ้น E ทากาวแล้วต้องลองปรับระยะดูนะคะว่าสวมเข้ากันแล้วมันติดหรือเปล่านะคะอาจจะต้องมีการเล็มออกนิดหน่อยหรือว่าปรับให้เอียงให้พอเหมาะค่ะไม่ให้เขาห่างเกินไปนะคะเสร็จแล้วเรามาดูครีบล่างนะคะก็เป็นชิ้น E เหมือนกันค่ะ E ครีบบนกับ E ครีบล่างนี่เขาจะหันด้านกว้างเข้าหากันนะคะติดให้ถูกทิศนะก็ง่ายๆเนาะติดด้านล่างเลยทากาวเสร็จแล้วค่อยปรับแต่งนะคะอาจจะใช้กรรไกรเล็มให้ดูสมจริงเหมือนเป็นครีบปลาฉลามค่ะเสร็จแล้วนำชิ้นดีลองมาเรียงต่อกันนะคะว่าเรียงได้ไหมถ้าไม่ได้ต้องเล็มค่ะพอได้เนาะต่อไปลงสีเลยค่ะ
ป้าจะลงสีขาวก่อนนะ นี่ฟันฉลามมี2 ชั้นด้วยนะ ฟันฉลามสีขาวลงด้วยสีอ่อนก่อนนะคะ จากนั้นลงสีเข้มคือเป็นลำตัวส่วนบนนะคะ สีเทาฝีมือพี่เอิร์ธเองค่ะ สีเทาคือสีน้ำเงินนิดดำหน่อยแล้วขาวเยอะๆหน่อยค่ะ ผสมทีเดียวแล้วค่อยทาทั้งหมดนะคะ อันนี้ป้าทาสีขาวไว้ด้านล่างแล้วนะ ตรงนี้ให้พี่เอิร์ธแสดงฝีมือเลยค่ะ พี่เอิร์ธสีอะไรนะใช่สีโปสเตอร์หรือเปล่า ก็ใช่นะสิขอบคุณค่ะพี่เอิร์ธเสร็จแล้วมาทำตาเลยนะ ต่อไปทำตาของฉลามนะคะ ตาฉลามเราจะทำให้เป็นทรงรีปูดโปนและดูโหดร้ายนะคะ ใช้เศษถาดไข่นั่นแหละค่ะ ตัดออกมาเป็นแถบหนาครึ่งเซนยาว2 เซนค่ะ ตัด2 เส้นนะคะให้เท่ากันเลยค่ะ พอได้แล้วลองดูสิคะลองม้วนเข้าไปให้ได้ทรงรีนะคะ ถ้าได้ที่แล้วคลี่กลับออกมาแล้วทากาวค่ะ ทากาวด้านในนะคะทากาวเสร็จแล้วม้วนใหม่ค่ะม้วนเข้าไปให้แน่นๆเลยนะคะทรงรีบีบแน่นๆแล้วตรงปลายค่ะทำแหลมๆค่ะแล้วลองติดดูนะคะแหลมๆวางเฉียงเลยค่ะเฉียงขึ้นดูร้ายพอไหมคะเดี๋ยวทาสีตาเลยนะคะก็ไม่ยากเลยค่ะทาสีขาวค่ะทาสีขาวเสร็จแล้วแต้มจุดสีดำค่ะต่อไปทาสีลิ้นค่ะสีแดงเอาให้แดงฉานเลยนะคะเหมือนสีเลือดเลยเนาะอาจจะมีเปื้อนฟันบ้างนะต่อไปประกอบร่างค่ะขอเครื่องมือหน่อยค่ะค้อนขอบคุณค่ะลวดพลาสติกขอบคุณค่ะตะปูใช่เลยค่ะขอบคุณปู่บี้นะเหมือนจะขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะสำคัญมากๆเลยอันนี้ได้ไหมโอ้ขอบคุณค่ะจี้ต้องการยางยืดนี่แหละค่ะเราเจาะรูด้วยตะปูนะคะเดี๋ยวลองกดดูสิได้นี่นะเจาะให้เป็นรูนะคะเพื่อที่เราจะร้อยยางยืดค่ะใช้ค้อนช่วยก็ได้นะเจาะเสร็จแล้วนี่ค่ะลวดพลาสติกพับครึ่งนะคะแล้วก็สอดผ่านรูค่ะเพื่อที่จะสอดผ่านรูไปตรงๆอย่างนี้เพื่อที่จะร้อยยางยืดเข้าไปแล้วใช้ลวดพลาสติกนี่แหละค่ะช่วยดึงยางยืดผ่านรูออกมาอันนี้รู้สึกว่าจะรูเล็กไปนิดนึงนะคะเนี่ยถ้ารูเล็กไปเนี่ยมีสิทธิ์เยินจนขาดได้นะคะอันต่อมารูใหญ่ขึ้นนะนี่ดูชัดๆนะคะเนี่ยร้อยยางยืดเข้าไปในลวดนะคะแล้วก็ดึงมาเลยค่ะเนี่ยเพราะฉะนั้นเราจะต้องคว้านรูให้กว้างสักนิดนึงนะคะคือให้ขนาดของรูเนี่ยสัมพันธ์กับขนาดยางยืดนะคะใครไม่มียางยืดก็ใช้หนังสติ๊กผูกต่อๆกันได้ค่ะก็ร้อยกันไปตามลำดับนะคะจากหางนี่คือเล็กไปหาใหญ่ค่ะตรงปลายหางป้าปิ๋วยังไม่มัดนะทีนี้ถึงชิ้นกลางลำตัวแล้วค่ะกลางลำตัวมีครีบล่างนะคะต่อไปจะเอาครีบบนมาประกบเนี่ยต้องหันให้ถูกด้านนะเพราะว่าเขาจะเอาด้านใหญ่ประกบกันแบบนี้ค่ะเพราะฉะนั้นต้องสอดลวดจากด้านนอกเข้าหาด้านในแล้วค่อยเอาอย่างยืดร้อยแล้วดึงเลยค่ะนี่ดึงออกมาดูสิหันด้านให้ถูกนะคะสีขาวอยู่ล่างสีเทาอยู่บนค่ะใส่ชิ้นชิ้นสุดท้ายแล้วขมวดปมติดกาวยึดให้แน่นไว้ที่ชิ้นหัวเลยนะคะจากนั้นค่อยมาขยับค่ะยึดที่ชิ้นหัวแล้วลำตัวเราขยับเคลื่อนอีกทีได้นะคะตรงกลางนี้ค่ะจะทากาวทุกด้านเลยนะคะเสร็จแล้วปรับความยาวของยางยืดนะคะให้แต่ละชิ้นเนี่ยเขาเรียงกันอย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ขยับเคลื่อนได้นะไม่แน่นเกินไปหรือว่าไม่หลวมเกินไปนะคะถ้าได้ที่แล้ว
ก็ขมวดปมแล้วซ่อนเอาไว้ในหางเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เรายังมาขยับเคลื่อนได้อีกเรื่อยๆเลยนะคะ ฉันร้ายนะแกไหวไหมล่ะฮ่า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  อีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เด็กๆเชิดเล่นได้นะคะ ใช้ไม้เสียบลูกชิ้นค่ะ จิ้มเข้าไปเลยค่ะ ที่หางกับหัวค่ะ จิ้มแล้วยึดด้วยปืนกาวนะคะส่วนอีกตัวหนึ่งป้าปิ๋วเจาะรูด้านบนแล้วร้อยด้วยเส้นเอ็นค่ะ ลองดูนะแบบไหนจะสนุกกว่ากัน ฉันพร้อมแล้วมาเล่นกันอย่าเพิ่งรีบเล่นค่ะ ต้องทำฉลามตาใสก่อน ถึงจะเล่าข่าวฉลามซอมบี้ได้ โปรดติดตามคลิปต่อไปนะคะ จากกันตรงนี้ สวัสดีค่ะ